ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้ คุณอยากกลับไปแก้ไขอะไรมากที่สุด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talk Tessie วันนี้เราจะมาเล่าซีรีส์สุดน่าติดตาม เรื่องเซคไคเดะอิชิบังฮาใหญ่ฮารุตอนแรกนี้เรื่องราวจะเริ่มต้นอย่างไร ตัวละครจะเจออะไรบ้าง มาติดตามไปพร้อมกันเลยค่ะ ฮารุตะยืนมองดอกซากุระที่บานสะพรั่งเต็มต้นใบสีชมพูอ่อนลู่ไหวตามสายลมเบาๆความคิดของเธอพาไปยังใครบางคนในวันนั้นในพิธีมอบรางวัลการ์ตูนประจำปีฮารุตะกำลังให้สัมภาษณ์นักข่าวเกี่ยวกับความสำเร็จของหนังสือการ์ตูน Revive Line แต่ในที่สุดเธอก็ประกาศอย่างชัดเจนว่าไม่ได้เป็นผู้แต่งเรื่องนี้เองพร้อมกับเอ่ยคำขอโทษอย่างสั้นๆก่อนจะเดินออกจากงานแถลงข่าวโดยไม่หันกลับอาราชิรีบวิ่งตามทันทีเขาหยุดเธอไว้ด้วยความสงสัยและถามว่าเธอหมายความว่ายังไงที่บอกว่าไม่ได้เขียนเองฮารุตะตอบเพียงเบาๆว่าเธอแค่ต่อยอดโครงเรื่องและตัวละครที่ใครบางคนสร้างไว้ตั้งแต่แรกและเธอไม่เคยมีพรสวรรค์ตั้งแต่เริ่มต้นหลังจากยื่นรางวัลคืนให้เขาแล้วเธอก็วิ่งหนีไปทิ้งความงุนงงและความสงสัยไว้เบื้องหลังภาพย้อนกลับไปยังเดือนพฤษภาคมปี 2015ในชั้นเรียนฮารุตะนั่งวาดการ์ตูนลงในใบปลิวของชมรมการ์ตูนด้วยท่าทางเบื่อหน่ายเสียงเรียกเปลี่ยนคาบทำให้เธอรีบเก็บของและเดินไปตามทางเดินอย่างเร่งรีบโดยไม่ได้สังเกตอะไรจนกระทั่งเธอชนเข้ากับใครบางคนที่เดินสวนทางมาสายตาของทั้งคู่สบกันอย่างไม่ตั้งใจเขาของในมือของเธอกระจัดกระจายลงพื้นฮารุตะรีบขอโทษและเก็บของก่อนจะเดินจากไปอย่างรีบร้อนชายหนุ่มหยุดชะงักเขามองกระดาษแผ่นหนึ่งที่เธอทำตกไว้และเก็บมันขึ้นมาอย่างเงียบๆที่บ้านฮารุตะนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องน้องชายเดินเข้ามาด้วยความตื่นเต้นแววตาเป็นประกายถามขึ้นทันทีว่าซื้อการ์ตูนเล่มใหม่มาหรือยังฮารุตะแกล้งทำเป็นลืมก่อนจะยิ้มบางๆและตอบว่าเธอซื้อมาแล้วก็รอเขานั่นแหละเพื่อจะได้อ่านพร้อมกันแม่เดินเข้ามาในห้องด้วยรอยยิ้มอบอุ่นถามขึ้นอย่างใส่ใจว่าโรงเรียนเป็นยังไงบ้างมีเพื่อนบ้างไหมฮารุตะพยักหน้าและตอบเสียงเบาว่าก็พอมีบ้างแม่แนะนำให้ฮารุตะลองเข้าชมรมการ์ตูนดูน้องชายพูดเสริมว่าเธอเป็นคนเข้ากับคนง่ายก็น่าจะลองดูฮารุตะหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเช้าวันต่อมาฮารุตะตรงดิ่งไปที่ชมรมการ์ตูนทันทีเมื่อเปิดประตูเข้าไปเธอเห็นชายคนหนึ่งกำลังก้มหน้าวาดการ์ตูนอยู่เพียงลำพังฮารุตะเดินเข้าไปใกล้ถามอย่างสุภาพว่านี่คือชมรมการ์ตูนใช่ไหมชายคนนั้นไม่แม้แต่จะหันมามองเพียงตอบเรียบๆว่าให้เธอเลือกนั่งโต๊ะที่ว่างได้เลยเธอทำหน้างงเล็กน้อยก่อนจะถามต่อว่าไม่มีสมาชิกคนอื่นเลยเหรอเขายังคงวาดต่อพลางพูดเสียงเรียบว่ามีคนเข้ามาบ้างแต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่หนีเรียนก็แวะมานั่งอ่านการ์ตูนแล้วก็กลับไม่มีใครจริงจังสักเท่าไหร่จากนั้นเขาหยุดมือเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อยเขาหยิบใบปลิวที่เก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานขึ้นมาแล้วถามว่าเป็นของเธอใช่ไหมฮารุตะรีบรับและกล่าวขอโทษเบาๆชายคนนั้นไม่พูดอะไรต่อมองเธอด้วยสายตานิ่งเย็นก่อนจะก้มหน้ากลับไปวาดภาพต่อฮารุตะกวาดตามองไปรอบห้องและคิดว่าชมรมการ์ตูนก็ไม่ได้เลวร้ายนักทว่ากลับเป็นเสียงดินสอที่ลากไปบนกระดาษของเขาต่างหากที่ทำให้เธอรู้สึกพอใจมากกว่าอะไรทั้งหมดผ่านไปแล้ว1 เดือนฮารุตะเห็นแผลที่มือของเขาขณะที่เขายังวาดการ์ตูนอยู่จึงถามขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นเขาตอบเรียบๆว่าเมื่อคืนพยายามเขียนต้นฉบับจนเผลอโดนคัตเตอร์บาดเธอชมเขาว่ามีความพยายามจริงๆเขาตอบอย่างหนักแน่นว่าก็แน่นอนเพราะนี่คือสิ่งที่เขารักฮารุตะมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชมเมื่อถึงช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนนารุตะใช้เวลาทบทวนอยู่นานก่อนตัดสินใจลองวาดการ์ตูนอีกครั้งพอเปิดเทอมหลังจากคิดอยู่พักใหญ่ฮารุตะตัดสินใจเอาต้นฉบับการ์ตูนที่เขาวาดให้รุ่นพี่ดูก่อนจะบอกกับเขาว่าอยากให้เขาลองอ่านดูเขามองด้วยความประหลาดใจก่อนจะหยิบเอกสารนั้นขึ้นมาดูฮารุตะที่ลุ้นด้วยความตื่นเต้นค่อยๆนั่งลงมองเขาอ่านการ์ตูนที่เธอวาดอย่างตั้งใจผ่านไปไม่นานเขาชมเธอว่าวาดได้ดีมากและยังเก่งที่สามารถเขียนได้ถึง30 หน้าก่อนจะเอื้อมมือไปขยี้ผมเธอด้วยความเอ็นดูก่อนที่เขาจะหันมาถามชื่อของเธอ
ฮารุตะยิ้มแล้วตอบว่าเธอชื่อฮารุตะมาโฮโระเขายิ้มรับก่อนจะแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อยูกิชิมะชูและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการเดือนตุลาคมปี 2015 ฮารุตะถามยูกิชิมะถึงเรื่องการส่งผลงานเขาตอบอย่างไม่รีรอว่าต้นสัปดาห์ก่อนเพิ่งส่งต้นฉบับไปสำนักพิมพ์แล้วคำตอบนั้นทำให้เธอแทบไม่เชื่อหูตัวเองความตื่นเต้นฉายชัดออกมาทั้งทางแววตาและสีหน้าเขาเล่าต่อว่าฝากต้นฉบับไว้ที่นั่นเรียบร้อยผลการพิจารณาจะออกช่วงปีใหม่และบรรณาธิการเองก็ได้อ่านแล้วฮารุตะดีใจแทนจนเผลอแสดงออกอย่างชัดเจนแต่ยูกิชิมะกลับยกยิ้มบางๆพร้อมบอกว่าอย่าเพิ่งรีบยินดีเพราะผลยังไม่ออกและยังย้ำกับเธอว่าควรลงมือวาดต่อไปอย่างสม่ำเสมอฮารุตะยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเธอเองก็อยากวาดแต่ไม่ว่าจะลองสักกี่ครั้งงานที่ออกมากลับไม่เคยเป็นแบบที่ตั้งใจเขาให้คำแนะนำเรียบง่ายว่าไม่ต้องคิดให้ซับซ้อนแค่เขียนสิ่งที่อยากเขียนแล้วรีบเอามาให้เขาแทนที่จะสบายใจขึ้นฮารุตะกลับถอนหายใจยาวก่อนเดินหนีไปเงียบคืนนั้นที่บ้านเธอหยิบดินสอขึ้นมาพยายามเริ่มต้นหลายครั้งแต่เส้นที่ลากกลับไม่เป็นไปตามใจคิดยิ่งคิดว่าจะเริ่มจากตรงไหนหัวใจก็ยิ่งหนักอึ้งความท้อแท้ก่อตัวขึ้นทีละน้อยและไม่ว่าจะพยายามสักกี่ครั้งเธอก็ยังไม่พบทางออกเลยสักครั้งในวันนั้นฮารุตะนั่งอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่ที่บันไดทางเดินอย่างเงียบๆยูกิชิมะเดินเข้ามาจากด้านหลังก่อนจะถามเสียงเข้มว่าตอนนี้เธอยังวาดการ์ตูนอยู่หรือเปล่าฮารุตะใส่หน้าและปฏิเสธเบาๆแต่ยูกิชิมะไม่ยอมปล่อยผ่านเขาก้าวเข้ามาอีกก้าวน้ำเสียงดุดันขึ้นบอกว่าอย่ามัวแต่บอกว่าเขียนไม่ได้รีบเอาต้นฉบับที่เขียนช่วงปิดเทอมหน้าร้อนมาส่งได้แล้วฮารุตะถอยหนีเล็กน้อยปฏิเสธอีกครั้งแต่ยูกิชิมะยังคงตำหนิแทนที่จะเสียเวลาโทษตัวเองเธอควรลงมือทำไปเลยจะดีกว่าและตอนนี้สภาพของเธอดูล้มเหลวกว่าเมื่อก่อนเสียอีกน้ำเสียงของเขาแฝงความหงุดหงิดและกังวลฮารุตะบอกกับเขาว่าเธอรับรู้ได้ถึงความแตกต่างระหว่างเธอกับเขาเพราะเขาเป็นอัจฉริยะและเธอไม่ใช่วาดไม่ได้แต่ตอนนี้มันตันจนไม่สามารถสร้างงานต่อได้เหมือนก่อนช่วงที่วาดเล่นๆเธอยังพอมีความมั่นใจอยู่บ้างแต่หลังจากเจอเขาความมั่นใจนั้นกลับสลายไปทำให้เธอไม่สามารถวาดต่อไปได้อีกพูดจบฮารุตะวิ่งหนีออกไปทันทีทิ้งความรู้สึกผิดและความไม่สบายใจไว้กับเขาอย่างไม่รู้ตัวยูกิชิมะยืนอยู่ตรงนั้นมองตามด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลและความไม่เข้าใจคืนนั้นฮารุตะเอาแต่โทษตัวเองว่าทำไมถึงเผลอพูดแบบนั้นออกไปก่อนจะพยายามปลอบใจตัวเองในความเงียบว่าอย่ามัวแต่เอาแต่ขอโทษลงมือทำก่อนดีกว่าจนกระทั่งเดือนมกราคมปี 2016 ฮารุตะตัดสินใจนำต้นฉบับไปยื่นให้กับสำนักพิมพ์เธอนั่งรอฟังความคิดเห็นด้วยใจเต้นแรงและเต็มไปด้วยความกังวลไม่นานก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักคำพูดตรงไปตรงมาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่ความเสียใจเธอกลับยิ้มกว้างออกมาอย่างโล่งใจฮารุตะเงยหน้าขึ้นบอกกับบรรณาธิการด้วยแววตาแน่วแน่ว่าเธออยากก้าวออกมาจากจุดนี้ให้ได้อีกสักนิดบรรณาธิการนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มอบอุ่นแล้วบอกว่าครั้งแรกก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นอาจจะยากหน่อยแต่ก็อยากให้ลองอีกครั้งฮารุตะพยักหน้ารับคำก่อนที่บรรณาธิการจะยื่นนิตยสารการ์ตูนฉบับที่ออกวางขายในวันนี้ให้เธอถือมันออกมานั่งอ่านทีละหน้าอย่างตั้งใจพออ่านไปได้สักพักสายตาก็สะดุดกับการ์ตูนเรื่องหนึ่งชื่อของผู้เขียนทำให้เธอเบิกตากว้างทันทีนั่นคือผลงานของยูกิชิมะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศพร้อมจะได้ลงตีพิมพ์หัวใจฮารุตะพุ่งวาบด้วยความดีใจเกินจะควบคุมเธอเผลอร้องออกมาเสียงดังลุกพรวดขึ้นก่อนจะกระโดดกอดนิตยสารแน่นเหมือนของล้ำค่าหลังจากตั้งสติได้เล็กน้อยฮารุตะรีบคว้าโทรศัพท์ตั้งใจจะโทรหายูกิชิมะแต่ก่อนที่เธอจะกดโทรออกหน้าจอกลับสว่างขึ้นเป็นเบอร์ของเขาที่โทรเข้ามาพอดีเธอชะงักไปหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะก่อนจะรีบกดรับสายด้วยรอยยิ้มที่กลั้นไม่อยู่ปลายสายรับฮารุตะขอโทษเรื่องครั้งก่อนเสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่ก็รีบพูดต่อว่าเพิ่งเห็นนิตยสารที่ออกวันนี้และอยากแสดงความยินดีด้วยอยู่ๆมีเสียงผู้หญิงแทรกขึ้นมาว่าฮารุตะใช่ไหม
ก่อนปลายสายจะแนะนำตัวว่าเป็นน้องของยูกิชิมะชูฮารุตะถามกลับว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าปลายสายเงียบไปสักพักแล้วเสียงเรียบเย็นของผู้หญิงคนนั้นก็ดังขึ้นพูดความจริงที่เจ็บปวดจนเธอรับไม่ไหวว่ายูกิชิมะจากไปแล้วเมื่อคืนนี้ที่งานศพฮารุตะยืนมองร่างของยูกิชิมะที่นอนอยู่ตรงหน้าคำถามเดียวที่พรั่งพลูออกมาในใจมีเพียงคำว่าทำไมเธอเอ่ยเบาๆราวกับจะถามทั้งตัวเขาและโชคชะตาไปพร้อมกันไม่นานนักน้องสาวของยูกิชิมะก็เข้ามาทักก่อนจะเชิญฮารุตะไปที่ห้องนอนของพี่ชายเธอภายในห้องนั้นยังคงหลงเหลือกลิ่นอายและร่องรอยของเขาอยู่น้องสาวค่อยๆเอ่ยเล่าความจริงที่แสนเจ็บปวดออกมาว่าพี่ชายของเธอเป็นโรคหัวใจมาตั้งแต่เด็กช่วงปิดเทอมฤดูหนาวที่ผ่านมาอาการกำเริบและเขาต้องต่อสู้อยู่หลายวันจนกระทั่งมีสติขึ้นมาเพียงครั้งเดียวและในช่วงเวลาสั้นๆนั้นเขาฝากบอกว่าให้ช่วยส่งสิ่งนี้ให้ฮารุตะด้วยสิ้นคำพูดน้องสาวก็ยื่นสมุดบันทึกเล่มหนึ่งมาให้สมุดที่เต็มไปด้วยร่องรอยการใช้งานเธอบอกว่าเป็นเล่มที่พี่ชายใช้จดบันทึกไอเดียตัวละครและเรื่องราวของโลกการ์ตูนและเขาอยากส่งต่อมันให้ฮารุตะเมื่อกลับถึงบ้านฮารุตะนั่งลงพลิกดูสมุดทีละหน้าภายในนั้นเต็มไปด้วยการออกแบบตัวละครรายละเอียดและจิตวิญญาณทั้งหมดที่หล่อหลอมให้เกิดการ์ตูนเรื่อง Revive Lineกระทั่งเขาเปิดไปถึงหน้าสุดท้ายสายตาก็สะดุดกับข้อความสั้นๆที่ยูกิชิมะเขียนไว้ที่หน้าสุดท้ายของสมุดข้อความนั้นทำให้หัวใจเธอเหมือนถูกบีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออกเพราะได้พบกับฮารุตะนี่แหละถึงสามารถวาดมันออกมาได้ดวงตาเธอสั่นไหวน้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัวความทรงจำผุดขึ้นมาในหัวทันทีคำพูดของเธอที่ทำร้ายเขาในวันนั้นที่ว่าเพราะได้เจอกับเขาถึงทำให้ไม่สามารถวาดต่อไปได้อีกแล้วถ้อยคำที่เคยพูดด้วยความน้อยใจกลับย้อนมาแทงใจอย่างโหดร้ายที่สุดในตอนนี้ฮารุตะได้แต่พึมพำเบาๆว่าที่พูดแบบนั้นไปก็คิดว่าน่าจะรีบขอโทษได้แต่กลับไม่รู้เลยว่ามันจะกลายเป็นแผลลึกที่ไม่มีวันสมานได้ความทรงจำแรกที่เคยอบอุ่นระหว่างเธอกับเขาผุดขึ้นมาในหัวราวกับภาพฉายย้อนกลับวันที่เขายิ้มให้วันที่เขายื่นมือเข้ามาและนั่นยิ่งทำให้หัวใจเธอแตกสลายน้ำตาไหลพรากก่อนที่ร่างทั้งร่างจะทรุดลงกับพื้นเดือนธันวาคมปี 2025 อาราชิเคาะประตูห้องเรียกชื่อฮารุตะซ้ำๆแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับความเงียบผิดปกติทำให้เขาตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปทันทีฮารุตะนอนฟุบอยู่กับพื้นเขารีบวิ่งเข้าไปเขย่าร่างเธอด้วยความตระหนกฮารุตะยังพอมีสติเธอพึมพำขอโทษเสียงเบาเหมือนเป็นความผิดของตัวเองอาราชิเอ่ยถามขึ้นว่าที่เธอเคยพูดถึงคนที่อยู่เบื้องหลังงานทั้งหมดหมายถึงอะไรฮารุตะจึงตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้เขาฟังเธอสารภาพว่าจุดเริ่มต้นมีแค่อยากเผยแพร่ผลงานแทนรุ่นพี่ที่จากไปแต่พอผลงานนั้นได้รับรางวัลเธอกลับรู้สึกผิดจนแทบจะทนไม่ไหวและคิดว่ารางวัลนั้นควรเป็นของเขาไม่ใช่เธออาราชิฟังจบก็พยายามปลอบเขาบอกตรงๆว่าสมุดเล่มนั้นมีค่าได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในมือของคนที่ยังสร้างงานต่อได้ถ้าอยู่กับเขาก็ไม่มีประโยชน์อะไรเขาย้ำกับฮารุตะให้โฟกัสกับผลงานเล่มใหม่และสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างคอยซัพพอร์ตเธอเสมอคืนนั้นฮารุตะดื่มจนขาดสติโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์อะไรเลยสุดท้ายเธอกำสมุดเล่มนั้นแน่นแล้วเดินโซเซไปที่โรงเรียนห้องชมรมการ์ตูนที่เคยเต็มไปด้วยความทรงจำแต่สิ่งเดียวที่สะกดสายตาเธอคือโต๊ะเก่าของรุ่นพี่ที่เคยนั่งฮารุตะยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นเธอพร่ำถามว่าทำไมเขาถึงต้องจากไปและยังอ้อนวอนให้เขากลับมาบอกเธอเหมือนเดิมว่าให้รีบลงมือวาดอย่าหยุดอย่าทิ้งงานไปทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากนอกห้องเธอสะดุ้งเฮือกรีบคว้าสมุดออกมาอย่างร้อนรนแต่เท้ากลับเหยียบปากกาที่ตกอยู่ที่พื้นร่างเธอเสียหลักล้มลงก่อนทุกอย่างจะดับวูบไปฮารุตะตื่นขึ้นเงยหน้าขึ้นมาแล้วประหลาดใจเมื่อเห็นยูกิชิมะนั่งอยู่ตรงหน้าเขาหัวเราะเบาๆพร้อมอย่างติดตลกว่าแอบหลับอยู่งั้นหรอเธอหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะสงสัยกับตัวเองว่าที่เห็นอยู่นี้นี่คือความฝันใช่ไหม
ภาพในความทรงจำค่อยๆผุดขึ้นเหมือนเธอย้อนกลับไปยังช่วงเวลาที่เอาการ์ตูนที่วาดตอนปิดเทอมฤดูร้อนให้เขาดูคำพูดเดิมๆที่เขาเคยชมดังขึ้นในหัวการ์ตูนของเธอดีมากและเก่งมากที่สามารถวาดได้ถึง30 หน้าจากนั้นเขาถามชื่อเธออีกครั้งฮารุตะตอบเสียงเบาเหมือนเดิมว่าเธอชื่อฮารุตะมาโฮโระเขายิ้มตอบและแนะนำตัวเองอีกครั้งว่าเขาชื่อยูกิชิมะชูความรู้สึกต่างๆในตัวเธอระเบิดออกมาโดยไม่ทันตั้งตัวน้ำตาคลอแล้วเธอก็กระโดดเข้ากอดเขาทันทีแล้วเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงนี่คือความจริงหรือเพียงความฝันกันแน่ติดตามได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Talk Tasty ทำคลิปต่อไปนะ